นี้นะคะดานานะคะช่องดานาพาไปติ้วเลยนะคะเราจะมาดูกันว่าวันนี้ดานาพาไปไหนเราก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้ก็จะออกไปติ้วแถวบ้านเริ่มจากการทานอาหารก่อนค่ะไปติ้วกันค่ะทุกคนไปตอนนี้คนก็พร้อมแล้วนะคะชุดก็ยิ่งพร้อมไปอีกค่ะทุกคนและก็ที่สำคัญก็รอแค่รถนะคะว่าจะไปรถสปอร์ตเปิดประทุนค่ะว่าแต่ว่าตอนนี้รถมาแล้วหรือยังเท่านั้นเองรอค่ะWalking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul.We are heroes tonight. We will fly above the. ตอนนี้ก็ถึงร้านแล้วนะคะเราจะมาติ้วที่ร้านนี้กันเลยค่ะมาแล้วทุกคนอันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวซือดานะคะซือดาก็จะคือมาม่าของมุสลิมนะคะเป็นรสต้มยำแล้วก็มาในรูปแบบซื้อดักเนื้อตุ๋นนะคะให้ดูหอมมากเราก็จะกินข้าวเปล่ากันนะคะกำลังรออีกเมนูนึงมาค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปนอนกันนี่ส่วนของมันนะคะก็คือต้มชีสนะอร่อยมากนะเนี่ยเราเดี๋ยวก็จะกินไข่เจียวกำลังรอไข่เจียวต้มชีสว่าเราลองกินl'époque rêvée, saut en arrière dans le passé, jusqu'à l'époque du swing. Pas de rock, pas de yéyé, ni classique, laisse-moi danser. Ma musique préférée, vive l'époque du swing.ไม่ได้ตังค์เดี๋ยวจ่ายตังค์เสร็จเราจะพาไปกันต่อนะไปดูว่าเราจะไปติ้วที่ไหนกันนี่นะคะเราจะไปที่หาดทรายเหมาะกับบรรยากาศที่เราจะนั่งรถเปิดชมวิวไปเรื่อยๆในระหว่างที่เราทานอาหารอิ่มแล้ว Mira el ritmo como los tiene, hago música que entretiene, mi música los tiene fuerte bailando y se baila así. Stick around for more than a minute. Get used to it. Funny, my name keeps coming at your mouth. Cause I stay winning, lay 'em up like swish, swish, bish. ตอนนี้นานาก็น่าอยู่บนรถสปอร์ตนะคะก็แรงลมกันนิดหน่อยนี่ค่ะดูบรรยากาศข้างหลังเต้เป็นไง Another one in the basket. ดูค่ะอากาศก็สบาย
วนสุขสำราญเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งที่เที่ยวนะแล้วบอลจะบอกว่าอาหารทะเลที่เนี่ยสดมากแล้วก็อิ่มพอแล้วเนาะนาก็อิ่มมากแล้วก็พามาเที่ยวดูหาดประพาสตรงนู้นก็จะเป็นหมู่เกาะต่างๆนะคะน่าเห็นเรือไหมหาดเรือประมงขนาดเล็กเป็นเรือประมงขนาดเล็กแล้วก็จะมีหมู่เกาะหลายเกาะเลยอย่างเงี้ยแล้วถ้ามีโอกาสนะคะจะพาไปเที่ยวหมู่เกาะต่างๆว่าสวยแค่ไหนเนี่ยแหละ I've been reading books of old, the legends and the myths, Achilles and his gold, Hercules and his gifts, and Spider-Man's control, and Batman with his fists. And clearly I don't see myself upon that list. But she said, where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale bliss, just something